รู้ไหมครับว่าบ้านของมู่หลานในฉบับ Live Action ไม่ใช่ฉากที่สร้างขึ้นจากจินตนาการนะครับแต่อินสปายมาจากสถานที่ที่มีอยู่จริงในประเทศจีนและที่นี่เคยทำให้ CIA ของอเมริกาสติแตกมาแล้วเพราะว่าในยุคสงครามเย็นภาพถ่ายดาวเทียมจับภาพวงกลมปริศนานับร้อยโผล่ขึ้นมากลางหุบเขาลึกของจีนและฟันธงว่าที่นี่ต้องเป็นฐานยิงขีปนาวุธแน่นอนแต่สุดท้ายก็ต้องเงิบกันหมดเพราะว่าจริงๆแล้วมันคือบ้านที่คนทั้งตระกูลนับร้อยอาศัยอยู่ร่วมกันใต้หลังคาเดียวและมันคือสถาปัตยกรรมที่ถูกสร้างขึ้นมาจากดิน คุณนี่700 กว่าปีแล้วนะอ๋อนี่700 ปีครับเก่าที่สุดและยังเป็นป้อมปราการที่แข็งแกร่งที่สุดในเวลาเดียวกันด้วยเราจะพาทุกท่านไปหาคำตอบทางตอนใต้ของประเทศจีนเข้าไปข้างในวงกลมยักษ์เพื่อพิสูจน์ว่าคนโบราณเขาสร้าง UFO ดินเหนียวเหล่านี้ขึ้นมาทำไมและข้างในมันซ่อนความลับอะไรไว้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฟูเจียนทูโหลครับสำหรับใครครับที่อยากมาเที่ยวบ้านดินนะครับบ้านดินในมณฑลฝูเจี้ยนเนี่ยนะครับเขาแบ่งจุดเที่ยวหลักๆออกเป็น3โซนครับที่แรกคือหนานจิ้งครับโซนนี้ฮิตที่สุดเพราะว่าเดินทางง่ายแล้วก็มีไฮไลท์เยอะฮะ2ครับคือหย่งติ้งครับโซนนี้ครับมีความอลังการระดับราชาเลยนะฮะส่วน3ครับคือหัวอันครับโซนนี้จะเด่นเรื่องความเงียบสงบกว่าที่อื่นโดยสำหรับการเดินทางที่ง่ายที่สุดนะครับแนะนำให้นั่งรถไฟมาลงที่สถานีหนานจิ้งครับย้ำว่าต้องเป็นสถานีหนานจิ้งในฝูเจี้ยนนะครับพอถึงแล้ววิธีที่ผมแนะนำที่สุดครับคือการเหมารถครับเพราะว่าบ้านดินแต่ละหลังเนี่ยนะครับมันอยู่ห่างกันพอสมควรฮะการมีรถส่วนตัวจะช่วยให้เราเนี่ยทำเวลาและเก็บจุดสวยๆได้ครบกว่าครับอย่างทริปนี้ก็พาทุกคนไปเก็บ2โซนไฮไลท์ครับคือหนานจิ้งกับหย่งติ้งนั่นเองนะโซนหนานจิ้งนะครับเขาแบ่งเส้นทางท่องเที่ยวออกเป็น2รูทหลักครับคือเส้นทางสาย A และ B ค่าตั๋วนะครับจะอยู่ที่90หยวนครับหรือว่าประมาณ450 บาทส่วนหย่งติ้งเนี่ยนะครับเขาจะแบ่งตั๋วตามหมู่บ้านครับโดยพิกัดที่เราไปครับคือหมู่บ้านเกาเป่ยฮะเป็นที่ตั้งของราชาบ้านดินค่าตั๋วจะอยู่ที่50หยวนครับหรือว่าประมาณ250 บาทอย่างที่บอกไปนะครับว่าทริปนี้เนี่ยเราเช่ารถพร้อมคนขับนะครับเพื่อเดินทางไปยังบ้านดินฝูเจี้ยนนะและทางเราก็ให้ทาง Rejoining Travel นะครับจัดการให้หมดเลยนะนอกจากบริการเช่ารถพร้อมคนขับแล้วครับยังมีโปรแกรมทัวร์เที่ยวจีนอีกหลายๆเมืองด้วยนะมีทั้งแบบจอยกรุ๊ปนะครับแล้วก็แบบ private เลยใครสนใจนะครับสามารถเข้าไปดูช่องทางต่างๆของทาง Rejoining Travel ได้เลยผมจุ๊บแจงเอิญพัดและข้างหลังฮะเด็กเอิร์ธแพรไหมและเตยและนะก็วันนี้เราจะไปฝูเจี้ยนนะครับคณะศึกษาที่ฝูเจี้ยนคือฝูเจี้ยนเราจะไปบ้านดินนะครับเมื่อก่อนอ่ะที่นี่เคยถูกเข้าใจผิดว่าเป็นฐานทัพมนุษย์ต่างดาวฐานทัพอะไรก็ไม่รู้ ใช่ฐานทัพนิวเคลียร์นะฮะแต่เราเห็นว่านี่คือฐานทัพนิวเคลียร์ของจีนแน่ๆแต่มันไม่ใช่นะฮะคือมันไปยากนิดนึงฮะเราก็เลยต้องใช้วิธีการเหมารถมานะครับซึ่งเรามากับทาง Rejoining นะครับรถไฟเนี่ยมันไปถึงแต่มันก็ต้องนั่งรถต่อใช่ไหมแล้วทีเนี้ยรถไฟมันเต็มเพราะมันเป็นช่วงก่อนตรุษจีนนะฮะก็เลยเลยติดต่อทาง Rejoining ให้หารถให้ซึ่งเป็นรถอย่างดีนะนั่งสบายเยี่ยมโอเคถ้าคอนโดคือที่อยู่อาศัยที่ฮิตมากๆของคนยุคนี้นะครับทุกคนรู้ไหมครับว่าคนจีนเมื่อหลายร้อยปีก่อนเนี่ยเขาก็มีคอนโดเหมือนกันนะแต่เป็นคอนโดที่สร้างขึ้นมาจากดินครับสิ่งนี้เรียกว่าฝูเจี้ยนทูโหลนะครับหรือว่าบ้านดินฝูเจี้ยนนั่นเองนะผู้ที่สร้างมันขึ้นครับคือชาวฮักกานะครับหรือว่าคนไทยรู้จักกันในชื่อจีนแคะฮะคำว่าฮักกาจริงๆแล้วเนี่ยครับมันแปลว่าแขกผู้มาเยือนฮะเพราะว่าเดิมทีเนี่ยพวกเขาคือชาวจีนฮั่นที่อพยพหนีสงครามลงมาจากทางตอนเหนือครับตั้งแต่ช่วงศตวรรษที่12พอย้ายถิ่นฐานมาไกลจนถึงหุบเขาในมณฑลฝูเจี้ยนนะครับสิ่งที่พวกเขาเนี่ยต้องเจอไม่ใช่ความทุรกันดารนะครับแต่ว่ายังมีทั้งโจรป่าแล้วก็สัตว์ร้ายเนี่ยรอบตัวเลยเพราะฉะนั้นครับการสร้างบ้านไม้ธรรมดานะครับบอกเลยว่าไม่รอดสิครับพวกเขาเลยต้องการคิดหาวิธีครับสร้างบ้านที่กลายเป็นแบบป้อมปราการเพื่อให้คนนอกเนี่ยบุกเข้ามาได้แบบยากที่สุดครับ
ซึ่งความเจ๋งมันอยู่ตรงที่วัสดุนั่นเองนะเห็นเป็นกำแพงดินเรียบๆแบบนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเขาใช้เทคนิคครับเขาเรียกว่าดินอัดครับโดยการเอาดินเหนียวทรายแล้วก็กรวดเนี่ยมาผสมกับกาวสูตรธรรมชาติครับอย่างข้าวเหนียวน้ำตาลกรวดแล้วก็ไข่ขาวฮะอัดรวมกันจนแน่นปึกนะครับจนผนังหนาเป็นเม็ดๆครับทำให้การได้ทั้งกระสุนปืนทนแผ่นดินไหวแถมยังไม่กลัวไฟไหม้อีกต่างหากนะฮะและที่เจ๋งไปกว่านั้นครับคือมันเป็นเครื่องปรับอากาศธรรมชาติด้วยนะเพราะว่าดินหนาๆแบบนี้ครับช่วยให้ข้างในบ้านนะครับเย็นสบายตอนหน้าร้อนและก็อุ่นกำลังดีตอนหน้าหนาวถือว่าเป็นภูมิปัญญาของคนโบราณที่ยังคงอยู่มาจนถึงปัจจุบันนั่นเองโอเคครับมาถึงแล้วนะครับเราต้องเข้าไปซื้อบัตรก่อนนะครับที่นี่ก็คือฝูเจี้ยนถูโหลคือต้องบอกว่าบ้านดินจริงๆแล้วที่เขาสร้างลักษณะอย่างเงี้ยมีทั้งสี่เหลี่ยมและวงกลมเนี่ยมีเป็นหลายพันหลังเลยนะแต่ว่ามีอยู่ไม่กี่หลังนะครับที่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกนะเป็น 5A ด้วยเดี๋ยวเราจะเข้าไปซื้อบัตรกันก่อนโอเคฮะซื้อตั๋วนะครับมันจะแบ่งเป็น3รูทด้วยกันนะครับแต่ว่าเราไปเนี่ยเราไปรูท1ราคา90หยวนต่อคนแล้วก็จะมีค่ารถเพิ่มด้วยประมาณ15นะเพราะว่ามันต้องนั่งรถไปอีกโอเคอะไรนะถามว่าเอารถไหมไม่เอามีแล้วจ้ามีแล้วจ้าตื้อเก่งนะเราเนี่ยอันนี้คือเราต้องนั่งรถใครนะนั่งรถเราไปได้อ๋อเหรอถ้าใครไม่มีรถก็คือซื้อตั๋วรถอ๋อได้ก็คือเอาง่ายๆว่าถ้ามีรถของตัวเองก็นั่งรถตัวเองเที่ยวได้ทุกที่เลยแต่ก็ต้องมาซื้อตั๋วที่นี่ก่อนอ๋อก็คือเอาง่ายๆเนี่ยเป็นจีนทางตอนใต้ใช่ไหมเราก็ต้องบอกว่าที่นี่เป็นฉากหนึ่งนะฮะในลู่หลานถ้าใครเคยดูทั้งหนังหรือว่าทั้งอะไรอ่ะที่เป็นบ้านดินอ่ะแต่ว่ามันตลกตรงนี้เขาเถียงว่าบอกมู่หลานจริงๆมันเป็นแบบน่าจะเป็นจีนตอนเหนือมากกว่าแต่ว่าฉากเป็นบ้านดินซึ่งอยู่ทางตอนใต้อะไรเงี้ยเขาก็มีการแบบเขียนกันไปดูกันแล้วรู้ไหมครับว่าบ้านดินนี้นะครับเคยถูกเข้าใจว่าเป็นฐานปล่อยขีปนาวุธมาก่อนด้วยนะครับมันเคยมีเรื่องเล่าแบบนี้ครับย้อนกลับไปนะฮะในช่วงสงครามเย็นเนี่ยดาวเทียม CIA ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับได้ตรวจเจอกับสิ่งก่อสร้างรูปวงกลมจำนวนมากอยู่ในป่าฝูเจี้ยนครับเขาก็เลยเกิดความสงสัยครับว่านี่มันต้องเป็นฐานปล่อยขีปนาวุธแน่ๆฮะมีเรื่องเล่านะครับว่าถึงขนาดส่งคนเนี่ยมาสืบดูเลยนะครับแต่พอได้รู้ความจริงครับว่าอ้าวมันคือบ้านดินที่เขาอยู่กันเป็น100 ปีต่างหากฮะรวมถึงถ้าใครเคยดูมู่หลานนะครับเวอร์ชั่นคนแสดงเนี่ยนะครับจะเห็นว่าบ้านของมู่หลานในเรื่องเนี่ยก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากบ้านทูโหลเนี่ยแหละครับแต่เขาไม่ได้เข้ามาถ่ายในโลเคชั่นจริงนะเขาไปเซตฉากขึ้นมาใหม่อยู่ที่นิวซีแลนด์ครับแต่ถ้าจะคุยกันตามประวัติศาสตร์จริงๆแล้วเนี่ยนะครับมู่หลานเนี่ยไม่ได้อยู่บ้านดินแบบนี้นะครับเพราะว่ามู่หลานตามตำนานครับอยู่ทางตอนเหนือของจีนครับส่วนทูโหลเนี่ยอยู่ทางตอนใต้ครับแถมยังอยู่กันคนละยุคสมัยด้วยนะแต่ก็นั่นแหละครับปฏิเสธไม่ได้ว่าจากหนังเรื่องนี้ครับก็เลยทำให้มีนักท่องเที่ยวนะครับรู้จักทูโหลและเข้ามาตามรอยมากขึ้นนั่นเองโอเคครับแล้วเรามาถึงที่แรกฮะเทียนหลวงเคิงเขาบอกว่าแปลว่าเป็นจาน4น้ำซุป1ก็คือมันจะมีบ้านที่เป็นบ้านหลุมเนี่ย4หลังที่เป็นกลมๆแล้วอันโนกลางเนี่ยเขาบอกว่าเป็นน้ำซุปนะครับเหมือนว่าวางตามแบบตำรับการวางอาหารแบบโบราณใช่โอเคจุดนี้มันเป็นวิวลิ่งแพลตฟอร์มนะครับคือเราอยู่ตรงเนี้ยเพื่อสามารถจะดูวิวจากมุมสูงได้เพราะมันเป็นบนเขาเนาะแต่ว่าตัวทูโหลจริงๆเนี่ยอยู่ข้างล่างฮะซึ่งตรงนี้จะเห็นสวยมากแต่ถ้าไปดูในบ้านต้องลงไปถามว่าที่ไหนคือภาพจำที่โด่งดังที่สุดของบ้านดินฝูเจี้ยนะครับคำตอบคือต้องเป็นที่นี่ครับนี่คือเถียนหลัวเคิงครับก็เป็นกลุ่มบ้านดินที่มีฉายาน่ารักนะครับว่าข้าว4 จานกับซุป1 ถ้วยฮะ
คือมันประกอบไปด้วยอาคาร 5 หลังนะฮะซึ่งรวมกลุ่มกันนะโดยมีอาคารทรงสี่เหลี่ยมอยู่ตรงกลางครับและล้อมรอบด้วยอาคารทรงกลม 3 หลัง ทรงรี 1 หลังฮะพอมองจากจุดชมวิวลงมาครับมันจะเหมือนกับโต๊ะอาหารจีนที่มีแบบกับข้าวล้อมรอบชามซุปนั่นเองฮะ ทีนี้ย้ายมาดูมุมเสยอ๋อบ้านอยู่ตรงนู้นนี่คือรอบๆมันเป็นนาคาดบันไดฮะโอ้จริงๆถ้าคนจะมาบุกโจมตีบ้านนี่ก็มายากเหมือนกันนะถ้าจะมาข้างหลังต้องอ้อมภูเขา ถ้ามาข้างหน้านี่ก็คือแบบอยู่สูงมากทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปในหมู่บ้านกันนะฮะช่วงนี้เริ่มร้อนแล้วตอนแรกก็那边就在那边，都是停到那边。 เกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ยโอ้โหอะไรครับเนี่ยคือเขาจอดกันแบบจอด2 เลนอะแบบนี่ดีกว่านี่รถสายลุยฮะ เหมือนมอไซค์ตุ๊กๆอะแต่ว่าแบบปิดทุกด้านถึงแล้วนะฮะว้าววันไหนไอติมรูปบ้านดินโหนี่ไงพอเขาเอามารวมกันตรงเนี่ยมันเป็นเหมือนแบบทรงเลขาคณิตเลยนะนี่ทุกคนเห็นไหมว่าบ้านมันแบบมันคือดินจริงๆนะฮะแล้วมันก็เป็นรอยแตกเนี่ยแต่เขาบอกว่าแข็งแรงมากนะแล้วก็หน้าต่างเนี่ยครับจะเห็นไหมมันอยู่ชั้นบนข้างล่างสุดอาจจะไม่มีหน้าต่างแต่จะเป็นเหมือนช่องระบายอากาศมากกว่าเป็นหน้าต่างที่คนเข้าไม่ได้อันนี้คือจานซุปนะครับก็คือเป็นหลังเดียวที่เป็นสี่เหลี่ยมชอบนะการตักผักตักแบบเป็นเชียร์ ตากเต็มเลย มันก็เป็นตลาด ใช่เข้าไปดูกัน多少钱一碗啊？ซึ่งอาคารที่เก่าแก่ที่สุดในกลุ่มนี้ครับคือหลังตรงกลางครับเรียกว่าปู้หยุนโหลสร้างขึ้นในปี 1796 นะครับมีความสูง 3 ชั้น ซึ่งปัจจุบันเนี่ยยังมีคนอาศัยอยู่นะครับและถึงแม้จะเก่าแก่ที่สุดนะครับแต่เคยได้รับความเสียหายและถูกสร้างขึ้นใหม่ตามแบบเดิมเป๊ะๆฮะ เขาบอกว่าที่นี่ส่วนใหญ่ก็หลังหนึ่งก็คือตระกูลหนึ่งโดยปกติหลังหนึ่งเนี่ยจะเป็น1ตระกูลแล้วก็ห้องจะเท่ากันแล้วเนี่ยตอนอันนี้จะมีประมาณ60คือที่เนี่ยครับยังมีคนอยู่อาศัยจริงนะฮะเนี่ยครับบ้านเขาก็จะตากผ้าทำนั่นทำนี่สื่อ20房间是吧？不是，一楼就有20家了。1ชั้นมี20 น่าประมาณ60 ห้อง เพราะว่า3 ชั้น你在这里吧？对，我找的นี่ตากอะไรอ่ะนี่ผักอะไรอ่ะแล้วกลิ่นเหม็นเขียวมาก นี่ฮะแล้วก็อีก2 หลังที่นี่คือ Earth Building นะครับก็คือไอหมอนี่เป็นเจ้าอันนี้เป็นเจ้าของฮะเอิร์ธเนี่ยคนแต้จิ๋วอะต่อมาคือเหอชางโหลครับหลังนี้ตั้งอยู่บนตำแหน่งที่สูงที่สุดในกลุ่มนะครับเคยถูกใช้เป็นจุดสังเกตการป้องกันคนบุกรุกนะครับมีห้องพัก66 ห้องซึ่งเดิมเนี่ยเคยเป็นอาคารสี่เหลี่ยมมาก่อนนะแต่พอถูกทำลายในช่วงสงครามครับก็ถูกสร้างขึ้นใหม่เป็นทรงกลมแทนต่อมาครับนี่คือเจิ้นชางโหลครับแล้วก็รุ่ยหยุนโหล
2 หลังนี้ครับสร้างขึ้นมาไล่เลี่ยกันนะครับในช่วงทศวรรษที่ 1930 แล้วก็มีห้องพักอยู่ทั้งหมด 78 ห้องเท่ากันฮะ คือวันนี้คุณลุงพยายามมาแนะนำนะว่าถ่ายรูปยังไง 你用手机来，手机这样拍拉上去， อ๋อหักขึ้นหักขึ้น 用手机来这样拉上去。你手机开开来，手机不是能拿这个， อ่าอ่า 来，我帮你拍一张，等我来。 นี่กำกับด้วยนี่อ๋ออ๋อ 一只手指上去，看上去， อ่า 好，对对。 เอามือด้วยเอามือด้วยชี้ไปเลยชี้ไปชี้ไปทางนู้นทำท่าชี้นั่นแหละนี่อ่านี่นี่อ่า 漂亮。来坐下去，不要下，不要下。 ไม่หวังผลตอบแทนด้วยแค่จะอยากเอนเตอร์เทนนักท่องเที่ยวฮะนี่รูปที่เขาได้รูปที่ทุกคนน่าจะอยากดูรูปที่คุณลุงถ่ายให้นะนี่ฮะขึ้นอยู่ตอนนี้ครับนี่ก็คือเอาง่ายคุณลุงใช้โหมดพาโนรามาในการถ่ายมันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นี่ก็ทำท่าชี้ได้ด้วยโอ้โหเฮ้ยพระอาทิตย์ไปไหนแล้วเอ้ยกำแพงเมืองออกแบบดีมากนะเหมือนผักเลย อันนี้เป็นวงกลมนะฮะซึ่งไอ้หลังที่เป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยเก่าแก่สุดแต่เดี๋ยวเราจะลงไปดูอีกหลังหนึ่งซึ่งเป็นวงรีนะครับวงรีนี่สร้างหลังสุดปะ อ๋อ ก็คือไม่ได้สร้างพร้อมกันหรอ เขาสร้างเสร็จไม่พร้อมกันครับแต่ละหลังใช่ก็มีการสร้างเรื่อยๆชอบการตากผักมากคือวางพาดไว้ได้เลยตามจุดต่างๆอันนี้ตากกุนเชียงเอาละหลังนี้ทุกคนหลังนี้เป็นวงรีนะครับเข้าไปดูกันและหลังสุดท้ายครับเป็นทรงวงรีมีชื่อว่าเหวินฉางโหลหลังนี้ครับสร้างหลังสุดเลยครับสร้างขึ้นในปี 1966 ครับโดยสาเหตุที่เป็นวงรีต่างจากเพื่อนเนี่ยนะครับเพราะว่าพื้นที่เนินเขามันไม่พอฮะเขาก็เลยต้องปรับรูปทรงเนี่ยให้มันแบบเหมาะกับข้อจำกัดที่มีใช่ไหมโดยด้านในนะครับมีห้องอยู่ทั้งหมด 96 ห้องซึ่งถือว่าเป็นอาคารที่ใหญ่ที่สุดในกลุ่มนี้นั่นเอง โอ้โหก็คือที่เนี่ยก็ต้องบอกว่าเขาก็ยังอยู่อาศัยอยู่ในปัจจุบันนะครับทุกคน ยังปากผ้ากันอยู่ ใช่แล้วก็ที่นี่มันก็คงเน้นเป็นแบบว่าการท่องเที่ยวเป็นหลักคนก็มาเที่ยวเพราะว่าได้ยูเนสโกไปหมดแล้วนะทั้งหมดทั้งกลุ่มนี้คือเก้าอี้ที่เนี่ยไม่ได้มีไว้นั่ง เพราะว่า มีไว้ตากผัก มันก็ใช่นี่ฮะเปล่าเขาจริงๆเขาต้องการให้เรานั่งทับผัก บนพัก แต่มันเป็นดีไซน์ แล้วเขาก็เอาไปขายต่อ พูดเล่นอย่านักนะครับทุกคนผมพูดเล่นนี่ฮะเป็นดินนะครับเป็นดินจริงๆคือข้อดีของบ้านดินมันก็จะใช้หลักการเดียวกันกับแถบตะวันออกกลางนะครับคือบ้านดินเนี่ยเวลาช่วงร้อนนะครับมันจะเย็นส่วนช่วงที่อากาศหนาวมันจะอุ่นนะครับมันก็เป็นแบบภูมิปัญญาของมนุษยชาตินะที่คิดขึ้นมาได้ฉือฟ้านนะฮะกินข้าวกันมันมีเมนูที่อะไรนะ4 จานซุป1เลยนะแปะรูปเอง ชอบตรงนี้อะไรรู้ป่ะนี่
เขาเอารูปอาหารนะมาแปะอยู่ตามตึก ตัดต่อแบบไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่แต่ก็ทำ168หยวนนะเป็นเซตโอเคครับเรามาร้านเจร้านแรกนะครับคือคนแรกที่ทักเรานะครับและเราก็มากินร้านเจเฮานะอาหารจีนฮักกาใช่เขาบอกเป็นอาหารจีนฮักกาก็ดูกินได้นะมันดูมีความใกล้ ใกล้เคียงอาหารไทย เออ เมนูเยอะ เมนูเยอะมีแบบพวกซุปมีบะหมี่มี มีไข่เจียวค่ะ ไข่เจล แต่ว่าเป็นไข่เจลหัวหอมแล้วผมก็บอกเขาว่าไม่เอาหัวหอมได้ไหมแต่เชื่อไหมเดี๋ยวเขาก็ใส่มา แต่บอกเขาไปแล้วเขาบอกอันนี้ใช่ไหมแบบบอกว่าไม่เอาผักใช่ไหมก็บอกใช่ ใช่ เดี๋ยวรอดู นะฮะเขาบอกว่าจะไม่เอาผักได้ไงผักที่นี่ตากเต็มเลย จริง อันนี้ที่นี่เสิร์ฟน้ำเป็นไงรู้ไหมฮะ สกรึบ จอกนี่พี่ใหญ่ เฮ้ยจบที่สี่ เราจะสาบานเป็นพี่น้องร่วมสาบานกันเอาละเอาเพื่อ ไปตามข้าวแกงมาสิ ถามแล้วรอขาดแป๊บนึง อยากจะกินเลือดสาบานสักครั้งหนึ่ง โอ้ ไอ้ต้องสองมือมันคืนไม่ทัน ไม่เป็นไรเป็นการทำการแสดง เล่นนะ อันนั้นขอโทษครับขอโทษครับมาแล้วนะฮะวันนี้อาหารของเรามีบะหมี่ผัดหมี่ผัด ผัดไทย เฮ้ยยังเป็นวุ้นเส้นเหรอ เหมือนเอาวุ้นเส้น ใช่ไหม กุ้งอ่ะ มีกุ้งทอด คั่วเกลือกุ้งคั่วเกลือ อร่อย เลิศ เลิศเลยแหละ เค็มชอบเหมือนไฮโล ก็อร่อยดีผักกาดดองใช่ผักกาดดอง อ๋อเหมือนเราทำแทนผักกาดดอง ใช่แล้วก็ไข่เจียวฮะ ถูกไหม เฮ้ย แล้ว แล้วใส่พริกมาด้วยเหรอไข่เจียวอะ ไม่เผ็ด พอแล้วต้องแถมอะไรมาสักอย่างโอเคกินข้าวกันครับทุกคน แล้วใครบ้างล่ะครับที่จะอยู่ในบ้านดินแบบนี้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับบ้านดินหนึ่งหลังก็คือ1ตระกูลนั่นเองนะทุกคนที่อยู่ที่นี่ครับคือพี่น้องที่มีบรรพบุรุษคนเดียวกันโดยดีไซน์ยุคแรกครับเริ่มจากทรงสี่เหลี่ยมก่อนนะก่อนที่จะพัฒนานะครับมาเป็นทรงกลมจนกลายมาเป็นซิกเนเจอร์อย่างที่เราเห็นกันเนี่ยนะครับและในตัวบ้านเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมีรายละเอียดหลายอย่างที่น่าสนใจนะครับอย่างแรกเลยครับคือการแบ่งห้องครับเขาไม่ได้แบ่งเป็นชั้นๆเหมือนคอนโดสมัยนี้นะครับแต่วิธีคิดเขาเนี่ยนะครับเหมือนกับทาวน์โฮมครับคือแบ่งเป็นยูนิตแนวตั้งครับคือ1ครอบครัวนะครับจะได้พื้นที่ตั้งแต่ชั้น1ยันชั้นสูงสุดเลยนะโดยใช้บันไดส่วนกลางครับเดินขึ้นห้องตัวเองซึ่งเอาจริงๆมันก็แอบลำบากนิดนึงฮะและหน้าที่ของแต่ละชั้นเนี่ยนะครับก็ชัดเจนมากนะครับคือชั้นที่1คือห้องครัวชั้นที่2เป็นคลังเก็บของชั้นที่3ที่4เนี่ยนะครับเป็นห้องนอนครับซึ่งหน้าต่างนะครับจะมีแค่ชั้นบนๆเท่านั้นนะฮะชั้นล่างเนี่ยจะไม่มีเลยครับเพื่อกันคนปีนเข้านั่นเองนะแล้วถ้าเกิดโดนศัตรูล้อมบ้านขึ้นมาจริงๆแล้วเนี่ยนะครับคนข้างในบอกเลยนะครับว่าอยู่รอดได้เป็นเดือนๆครับเพราะว่าเขามีทั้งบ่อน้ำและคลังอาหารส่วนตัวเนี่ยเตรียมเอาไว้พร้อมแล้วครับและที่สำคัญเลยนะครับคือความเท่าเทียมครับในบ้านดินทุกห้องเนี่ยครับมีขนาดเท่ากันหมดครับไม่ว่าคุณจะเป็นหัวหน้าตระกูลหรือว่าหลานคนเล็กทุกคนอยู่ใต้มาตรฐานเดียวกันนะฮะและใจกลางบ้านดินทุกที่ครับสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือศาลบรรพบุรุษนั่นเองครับเป็นศูนย์รวมจิตใจที่คนทั้งบ้านนะครับต้องมาไหว้ร่วมกันปัจจุบันทางตอนใต้ของจีนนะครับมีถูโหลเนี่ยนะครับ 3,700 หลังนะฮะแต่มีเพียง46หลังเท่านั้นครับที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยยูเนสโกเมื่อปี 2008 นั่นเองโดยเขาเลือกเฉพาะหลังที่มีความโดดเด่นทางสถาปัตยกรรมนะและมีประวัติศาสตร์ยาวนานและยังคงรักษาความดั้งเดิมเอาไว้ได้ดีที่สุดซึ่งแต่ละหลังที่เราจะพาทุกคนไปดูครับนี่คือส่วนหนึ่งของยูเนสโกด้วยนั่งรถมา10 นาทีนะครับเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่ง มันก็ตามผักอีกแล้ว ใช่
อันนี้ฮะแน่นอนครับตากทุกที่ตากทุกปีตากทุกเดือนนะเฮ้ยกล้วยแดงนะคือสุกหรือยัง 这个现在果汁一瓶5块钱，还有只。 ใหญ่เบิ้มดูเทียบกับมือดูดิคือบ้านดินบางหลังเนี่ยครับมันก็ไม่มีใครอยู่แล้วมั้งเนี่ยอย่างอันเนี้ยมันน่าจะแบบฟีลแบบร้างๆนิดนึงเพราะว่ามันน่าจะเก่านะครับพอมันเก่ามากบางหลังไม่มีใครอยู่ก็ทิ้งไปเพราะคนรุ่นใหม่เขาก็ไม่อยู่บ้านอย่างนี้กันแล้วเขาก็ย้ายไปอยู่ที่อื่นกันแล้วเขากำลังสงสัยกับไก่อยู่กระโตกกินไรอะกินไรไก่หยองเหรออ้าวเขาเอามาตากไม่ใช่เหรอลูกแล้วหนูก็มาพวกหนูก็มากินโอ้แล้วโตอ้วนมากดูดิโอ้ยมันตัวตาดูดิข้างหน้าทุกคนบ้านดินแต่เขาทำเป็นโรงแรมอุ้ยน่าสนใจนะเนี่ยโอ้ลูกนี้นอนโรงแรมเลยนี่นอนบ้านดินได้สัมผัสที่แท้จริงเนี่ยที่นี่เป็นที่พักนะครับแล้วก็อันนี้เป็นทางเข้านะครับจุดท่องเที่ยวแหละแต่ไม่มีใครตรวจก็คือเหมือนเขาไม่เก็บตังค์แล้วเหรอใช่ไหม ไม่เก็บแล้ว เราซื้อ อ๋อ มันรวมในที่ไปกับร้านนั้นอยู่ใน อ๋อ ร้าน ตั้งแต่ผ่านทางประตูมาอันแรกมาแล้วถูกปะ ใช่ ถึงแล้วนะครับนี่นะฮะจริงๆทางเข้าตรงนี้ก็มีนะครับเนี่ย ถึงเลยอะครับนี่ฮะรถจอดเยอะแยะ คืออยู่ฉากมันคือเก่าแก่สุดเป็นบ้านดินที่เก่าแก่ที่สุด ทั้งหมดเลย ที่ยังเหลืออยู่ ในปัจจุบันคือในทั้งหมดเลยที่นี่เก่าแก่ที่สุด ใช่ปี1308 อ๋อ ที่เท่าไหร่ล่ะ คุยนี่700กว่าปีก็ได้ 700กว่าปีแล้วก็ใหญ่นะมีทั้ง5 อ๋อแปลวัฒนธรรมนี้มันมีแบบมาจะเกือบพันแล้วดิใช่ไหม ใช่ อ๋อแต่ว่าแค่ตรงเมื่อกี้ที่เราไปมันสร้างใหม่เมื่อไม่นานนี้เอง ใช่สร้างไม่ มัน นาน ยังไม่ถึง100 ปีเลยเกือบ100นะฮะอ๋อนี่700 ปีครับเก่าที่สุด เก่าสุด โอ้ แล้วสงสัยไหมครับว่าแล้วบ้านดินหลังหนึ่งเนี่ยมันต้องมีแค่ตระกูลเดียวเท่านั้นเหรอฮะจะบอกว่ามันไม่ใช่เสมอไปนะครับเพราะว่านี่คือบ้านดินที่สร้างขึ้นจากการรวมตัวกันถึง5ตระกูลครับมีชื่อว่าอุวีชางโหลถูกสร้างขึ้นในปี 1308นะครับหรือว่ายุคของราชวงศ์หยวนฮะซึ่งมีความหมายว่าที่นี่มีอายุกว่า700 ปีมาแล้วนะครับซึ่งถือว่าเป็นบ้านดินเก่าทรงกลมที่เก่าแก่ที่สุดในมณฑลฝูเจี้ยนความสูงถึง5ชั้นและมีห้องรวมกันทั้งหมด270ห้องเลยนะครับโดยจุดเด่นของที่นี่ครับไม่ใช่แค่ความใหญ่นะครับแต่ถ้าคุณเข้าไปข้างในแล้วมองขึ้นไปครับนี่เสาไม้ชั้น3และ4จะเห็นชัดเลยนะครับว่าเสามันเอียงนะสิครับไปคนละทิศคนละทางเลยครับบางต้นเนี่ยเอียงซ้ายบางต้นเอียงขวาซึ่งอันนี้เนี่ยเขาไม่ได้ตั้งใจนะครับให้มันเอียงแบบนี้นะแต่ก็เชื่อกันว่าเป็นความผิดพลาดมาตั้งแต่ตอนก่อสร้างนะครับก็เลยทำให้มีฉายาของที่นี่ครับคือตึกเอียงนั่นเองแต่ถึงจะเอียงนะครับความจริงแล้วเนี่ยครับมันแข็งแรงมากนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยมันคงไม่ผ่านลมผ่านพายุมาได้ตั้งหลายร้อยปีโดยที่ไม่เคยพังลงมาเลยนะมันก็เลยกลายเป็นถูโหลที่มีชื่อเสียงในเรื่องของความแข็งแรงทางวิศวกรรมและผู้เชี่ยวชาญยังบอกนะครับว่าโครงสร้างบ้านถูโหลนะครับถูกออกแบบให้มีการกระจายน้ำหนักที่สมดุลมากครับต่อให้เสาเอียงแต่น้ำหนักทั้งหมดเนี่ยก็ถูกผนังดินที่หนาแน่นเนี่ยช่วยพยุงเอาไว้นั่นเอง เย็นอีกสักแผลหนึ่งเย็นเพิ่งโดนแมวกัดมาก็เลยว่าแปลว่าอะไร go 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 没吃听话， อ๋อไม่กิน 买一点东西给他吃，一定会听话。 อ๋อ 你都没有拿东西给他吃，不会听你的话。他的名字啊，有小白，小白， เสือปลายนี่เสือปลาย 小白。好，我们这边小心台阶啊。 และนี่คือเก่าแก่ที่สุดแล้วนะครับอุ้ยโอ้โหใหญ่เริ่ม 好了，
空了，进来。ทุกคนนี่ใหญ่มากฮะคืออาม่าพับบอกว่าจะขึ้นข้างบนไหมถ้าขึ้นข้างบนเนี่ยจะต้องจ่ายเงินไหมก็ต่อรองเอาบอก30 หยวนได้ขึ้นได้4 คนอ่ะอุ้ยแต่ได้ขึ้นมามันสมควรนะสมควรจ่ายนะคือมันเป็นพื้นที่สตาฟครับปกติก็ไม่ได้ขึ้นแต่เราแบบก็จ่ายเงินไง ก็เขามาเชิญชวน เขามาชวนเองอันนี้ไม่ได้อะไรเฮ้ยคุ้มนะจ่ายขึ้นมาคุ้มอยู่นะเขาสามารถอยู่ที่เนี่ยแบบเนี้ยเขาบอกว่าอยู่ได้เป็นเดือนเลยนะไม่ออกไปข้างนอก อยู่ไงอ่ะ ก็ตุนอาหารมีน้ำมีอะไรมีศาลเจ้าไหว้พระมีก็คืออยู่กันทั้งตระกูลน่ะอยู่กันเป็นแบบเหมือนครอบครัวใหญ่อ่ะเป็นเหมือนหมู่บ้านหนึ่งอ่ะแต่เนี่ยก็เรียกได้ว่าเก่าแก่ที่สุดที่ยังเหลืออยู่แต่ว่าจริงๆน่าจะมีเก่ากว่านี้แต่น่าจะพังไปแล้วอันนี้น่าจะบูรณะทันนะเพราะว่าสังเกตได้ว่ามันจะมีเสาบางต้นน่ะเอียงๆมาค้ำอยู่เห็นปะคือมันไม่ได้เป็นออริจินอลหมดอ่ะดูเดาว่ามันน่าจะมีมาค้ำเพิ่มนะฮะเพื่อความแข็งแรงนี่ครับคือเขาถอดรองเท้าหน้าห้องนะครับแล้วก็นี่ในห้องก็จะมียันต่างๆอันนี้เรามาชั้น3แล้วนะครับชั้น3ก็ยังดูโอเคอยู่ยังไม่ได้แบบน่ากลัวมากที่ดูน่ากลัวคือชั้น5ชั้น4นะครับทุกชั้นจะมีนี่ครับความปลอดภัยก็คือมีถังดับเพลิงตรงนี้แล้วนี่ก็เห็นข้างนอกเฮ้ยตอนนี้แต่ชั้นข้างบนก็เริ่มมีหน้าต่างนะพอชั้น5มันขึ้นไปไม่ได้แล้วมันเหมือนเป็นห้องใต้หลังคาเก็บของอะไรอย่างเงี้ยใช่ความรู้สึกคือมันคืออพาร์ตเมนต์เนี่ยแหละใช่ไหมแต่ว่าแค่มันออกแบบล้ำนิดนึงมันเป็นวงกลมแต่ว่ามีมาตั้งแบบ700 กว่าปีแล้วนะฮะเวลาเดินเราจะรู้สึกสัมผัสแบบความสั่นได้ทั้งชั้นเลย1 คนเดินคือรู้สึกหมดใช่แบบถ้าฝั่งนี้แล้วก็ตามปกติเนี่ยความคลาสสิกเขาก็คือเขาจะต้องมีการเขาเรียกว่าตากผ้านะครับไว้หน้าห้องแปะยันนะป่ะแปะยันแปะป้ายเขาจะมีหน้าต่างเนี่ยปิดได้เปิดได้เพราะบางห้องเปิดอยู่ก็จะเห็นข้างนอกครับแล้วก็นี่ผักก็ยังคงตากตรงนี้อยู่ตากจนแห้งแล้วเหี่ยวเฉาทุกคนพื้นมันเอียงนะเนี่ยมันไม่ตรงเนี่ยเพราะว่าเราเห็นเสาข้างล่างใช่ไหมที่มันไม่ตรงอ่ะพื้นตรงนี้ก็เบี้ยวนะครับดูดิมันแบบมันจะไม่เหมือนชั้น3อ่ะเนี่ยพื้นมันเอ็นนะเนี่ยเอาจริงรู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ชั้นนี้พื้นมันเบี้ยวเนาะมันเสาข้างล่างมันเบี้ยวแต่ว่าชั้นนี้เอียงแล้วเราจะอยู่ทำไม โอเคลงมาชั้น3นะครับทุกคนจะเห็นว่าเนี่ยฮะเสาเห็นไหมมันเอียงนะเนี่ยแล้วข้างบนมันก็เอียงตามนะครับแต่มันก็700 ปีแล้วอะตรงนี้ห้องใหญ่นะครับแต่ว่าล็อกหมดเหมือนห้องเก็บของตรงกลางระหว่าง2ห้องที่นี่ประมาณ270 ห้อง270เลยอ่ะโอ้โหนี่ว่าใหญ่แล้วที่ต่อไปใหญ่กว่านี้งั้นเรารีบไปที่ต่อไปกันดีกว่า
ที่นี่เป็นบ้านดินถูโหลอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ คือคนละกลุ่มกับเมื่อกี้แหละเพราะนั้นก็ต้องมาซื้อตั๋วใหม่ก่อนแล้วค่อยเดินเข้าไปในนี้จะมีบ้านดินถูโหลที่เรียกได้ว่าใหญ่ที่สุดนะครับเนี่ยโอ้เต็มเลยเนี่ยหลายกลุ่มในนี้นี่ซื้อตั๋วครับเรานี่มีภาษาไทยทันสมัยกำลังยืนยัน โปรดต้นข้อมูลประจำตัวของคุณโปรดต้น ข้อมูลประจำตัวของคุณกำลังยืนยันป้อนข้อมูลประจำตัวของคุณนี่อันนี้โอ้โหอันนี้คือแมปของโซนนี้หมดเลยหรือไม่ใช่หรือแมปของแค่ที่นี่ใช่ไหมอันนี้คือหยงติ้งใช่ไหมที่เราไปมันคือหนานจิ้ง ว้าวโกด้งมานี่มาไอ้คือพวกคือกันเติมหมาคนละทีถึงแล้วนะทุกคนเห็นข้างนอกคือแบบใหญ่จริงโอ้ดีนะเราเหมือนเราได้ดูแบบไล่ระดับอะเราไม่มาดูอันใหญ่ก่อนเราจะได้ตื่นเต้นขึ้นเรื่อยๆพอได้เห็นอันใหญ่สุดก่อนจะไปเห็นอันอื่นมันจะรู้สึกแบบไม่ค่อยว้าวละจึงหลึงเราพร้อมก็ถ่ายจึงหลึงแปลว่าอะไรไม่รู้ตั้งขึ้นมาใหม่มาแล้วฮะอ๋อ400 กว่าห้องนะเนี่ยนี่คือทางเข้านะโหต้องมีการตรวจด้วยนะครับโอ้ยแล้วคือข้างในมันเหมือนเป็นเมืองซ้อนอยู่อีกทีหนึ่งนะโอ้ยอันนี้ไม่ได้เป็นลานกว้างๆนะครับเขามีการแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนนะนี่โอ้ทุกคนโอ้แต่อันนี้ดูแข็งแรงมากอะตรงกลางก็คือเป็นบ้านซ้อนอีกนะแต่มีแค่4 ชั้นนะถ้าเมื่อกี้เราไปดูความแปลกของตึกเอียงมาแล้วนะครับที่นี่แหละครับคือที่สุดของที่สุดจนได้รับฉายาว่าราชาแห่งทูโหลครับและความอลังการของที่นี่ครับถึงขั้นเคยถูกนำไปพิมพ์บนสแตมป์ของประเทศจีนมาแล้วนะนี่คือเฉิงฉี่โหลฮะถูกสร้างขึ้นครั้งแรกในปี 1628 ในสมัยของราชวงศ์หมิงนะแต่ความยิ่งใหญ่ขนาดนี้เนี่ยครับไม่ได้สร้างเสร็จง่ายๆนะสิครับเพราะว่าเขาใช้เวลาสร้างยาวนานถึง 81 ปีกว่าจะสร้างเสร็จสมบูรณ์จริงๆเนี่ยครับก็เข้าสู่ยุคราชวงศ์ชิงในปี 1709 แล้วนะเรียกได้ว่าสร้างกันตั้งแต่รุ่นปู่เสร็จรุ่นหลานเนี่ยแหละครับโดยในยุคที่รุ่งเรืองที่สุดนะครับที่นี่เคยมีคนอาศัยอยู่พร้อมกันนะครับมากถึง 800 คนเลยนะและที่น่าทึ่งคือทุกคนคือพี่น้องตระกูลเดียวกันหมดเลยครับนั่นคือตระกูลเจียงฮะและจุดเด่นที่ทำให้ที่นี่ได้รับตำแหน่งราชาไปครับคือผังเมืองที่แบบโอ้โหซับซ้อนสุดๆเพราะว่าด้านในครับเขามีอาคารซ้อนกันเป็นวงแหวนครับถึง4 ชั้นและมีห้องรวมกันมากกว่า400 ห้องวงนอกสุดเนี่ยนะครับสูง4 ชั้นมีครบทั้งครัวและห้องนอนวงที่2ครับจะเตี้ยลงมาครับใช้เป็นห้องรับแขกแล้วก็พื้นที่ส่วนกลางวงที่3ครับวงนี้สำคัญมากครับเพราะว่าเคยเป็นโรงเรียนประจำตระกูลครับสะท้อนว่าชาวฮักกาเนี่ยนะครับให้ความสำคัญกับการศึกษาครับและวงในสุดกลางบ้านครับคือศาลบรรพบุรุษนั่นเองเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นศูนย์กลางจิตใจของคนทั้งตระกูลที่นี่คือทำเป็นเหมือนแบบผังเมืองอะมีเมืองชั้นในชั้นนอกนะอันนี้คืออยากแต่งเหรอบอกว่าชุดเหมือนภาคเหนือเลยใช่ชาวเขาไงใช่你好你看一下这边可以上的อ๋อบอกนี้เขามีค่าเช่านะโอ้โห可以上吗นี่ครับคือมันแบ่งเป็นชั้นนะอันเนี้ยเหมือนแบบสร้างไว้ข้างในอีกทีหนึ่งเป็นชั้นแล้วก็มีร้านค้าแล้วตรงกลางน่าจะเป็นศาลเจ้าเหมือนกันดูทรงแล้ว
邻里快快400间，楼中楼天外天，诸神文统近1000，阴阳八卦不齐间，天地人龙合稳仙。像中央领导都是从这个土楼来的哈。那像这一张报纸，那么这张就是代表廖伟的他是。คือที่มันต่างจากทุกอันน่ะมันใหญ่จริงแต่ว่ามันถูกซอยแบบซ้อน เขาบอกว่าที่นี่เคยมีคนอยู่มากสุดคือเท่าไหร่วะ800 คนแต่ตอนเนี้ยเราอยู่กัน4 คนเนี่ยนะแล้วก็มีเจ๊เดินมาบอกขายตลอดเวลาฮะว่าจะให้ขึ้นข้างบนให้ได้นะครับคือในบรรดาที่ไปมาที่เนี่ยดูเป็นระเบียบสุดดูแบบเป็นสัดเป็นส่วนดูไม่เหมือนเมืองอ่ะมีชั้นนอกชั้นในอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเอาความอลังอ่ะแบบถ้ามองจากข้างล่างอ่ะจะไม่เห็นอันที่แล้วมันจะแบบพอเราไปอยู่ตรงกลางปุ๊บมันแบบโหเห็นรอบๆเต็มไปหมดเลยอันนี้จะไม่ได้เป็นแบบนั้นเนี่ยมาดูกันว่าใครจะมีความอดทนมากกว่ากัน ระหว่างคนขายกับคนซื้อไปครับตู้คันคือถ่ายรูปไม่ได้ให้เราขึ้นนะเนี่ยมีกล้องมีทีมถ่ายภาพอยู่ข้างบนเราก็จะได้รูปตรงนี้ไม่ได้ให้เราขึ้นแบบอันที่แล้วเข้าใจแล้วแล้วก็ตรงนี้เป็นบ้านดินสี่เหลี่ยมนะไม่เจอหรอกใช่มีคนตรวจหรือเปล่าไม่มีโอเคอันนี้ก็สวยนะถ้าเฉิงฉีโหลนะครับคือราชาตึกสี่เหลี่ยมที่อยู่ข้างๆนี้กันก็คือพี่ใหญ่ผู้บุกเบิกครับนี่คืออู่หยุนโหลฮะบ้านดินที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมานานกว่า600 ปีถูกสร้างขึ้นมานานแล้วนะครับตั้งแต่ศตวรรษที่14นะครับหรือว่าในสมัยของราชวงศ์หมิงครับและเดิมทีเนี่ยนะครับมี3ชั้นครับจนในสมัยของราชวงศ์ชิงครับได้ถูกขยายเพิ่มเป็น4ชั้นจนเคยมีคนนะครับอยู่รวมกันถึง400 คนเลยนะความพิเศษของที่นี่คือเป็นตัวแทนของสถาปัตยกรรมยุคแรกครับเพราะว่าเดิมทีครับทูโหลเนี่ยถูกสร้างจากทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้แหละครับก่อนจะพัฒนานะครับมาเป็นทรงกลมในภายหลังและที่นี่ไม่มีฐานรากเป็นหินเหมือนบ้านดินอื่นด้วยนะทำให้พอเกิดแผ่นดินไหวขึ้นมานะครับในปี 1908 ตัวอาคารก็เริ่มเอียงแต่ไม่พังครับจนมีฉายาว่าตึกไม่ล้มนั่นเองนะปัจจุบันโครงสร้างต่างๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าทรุดโทรมลงไปเยอะนะฮะผนังบางส่วนเนี่ยเริ่มมีรอยร้าวครับแล้วก็เสาไม้เนี่ยก็เริ่มเอียงทำให้ตอนนี้นะครับที่นี่ไม่มีคนอยู่อาศัยแล้วด้วยนะครับโอ้แต่อันนี้ก็เขาก็สร้างเป็นบ้านหลังๆอยู่ตรงกลางเหมือนกันนะครับเนี่ยซ้อนๆกันไปอันนี้เหมือนแบบมีบ้านสร้างซ้อนอยู่ข้างในอีกทีหนึ่งเขาชวนให้เราฮะบอกกินหน่อยชิมไหมชิมไม่ซื้อไม่เป็นไรไม่ซื้อไม่หาลองดูไม่ซื้อไม่หาไม่ลองสักคำหน่อยลุงอยากลองลุงอยากให้ลองจริงๆเอาก็ได้อะไรอ่ะไม่รู้เหมือนเป็นส้มแล้วก็เป็นแปรรูป吃的很好เหนียวอร่อย ก็หวานตอนสุดท้ายเหมือนมีมะพร้าว一盒15块เปลือกต้มโปรเซสการขาย越讲味道越好外观丑陋我说实在没有现代化往往大家看不上你尝了就知道让产品说话最重要是吧产品说话最重要你感觉好吃就买不好吃你不合口味เอาดิ难得机会เอาแล้วเอาเลย
食物是吗？ อืมไหนสีส้ม สีส้มเป็นแมงโก้ อ่า อันนี้คืออะไรอ่ะเผือกเหรอ อย่างสีเหลืองอ่ะ yellow ทุกที่นะครับในจีนเนี่ยมันจะต้องมีนี่ฮะทำเป็นรูปสถานที่แล้วก็มาขายทำแป้นมาแล้วก็ไปทำไอติมมันเป็นเล่น อร่อยฮะ อร่อย อร่อย เฮ้ย ทำไมก็กินสตรอเบอรี่ ก็สตรอเบอรี่อร่อยดี อร่อย ไอ้เอิร์ธ สตรอเบอรี่หอมดม ลองดมดู ชิมอันนี้ โอ้คำใหญ่ด้วย อ่ะไป อร่อยปะ หรือกินเอง ไม่อร่อย อาจ เหร จะ อ บินอีกเหรอ ไปบินมาแล้ว อ๋อมาแล้วเอาแล้วแกะออกมาทำไม บินไปบินมา อ๋อโอเค คืออะไรอ่ะสตรอเบอรี่ ยังอีกยังไม่เลิกวางยังไม่วางทิ้งอีก ก็ว่ากันไปฮะโอเค เดี๋ยวเราซื้อของกินกันเมื่อกี้กินข้าวเสร็จครับกำลังกลับครับก็ทริปแบบนี้ทำได้แบบไม่ค้างครับกลับไปนอนที่เมืองสัวเถาเนี่ยก็ต้องมีรถนะครับส่วนตัวมาก็รีจานิ่งหามาให้เรานะฮะไปครับไปขึ้นรถกันครับจุ๊บเรียบร้อยนะครับรวดเร็วว่องไวนะครับกับ เร็วมาก โรงแรมแล้วนะแต่ว่าก็เกือบ ยังไม่4 ทุ่มเลย แต่ก็เกือบ ตนแร 4 ทุ่ม 4 ทุ่มกว่า แต่ก็ถือว่าได้นอนเยอะแล้ว ได้นอนเยอะเลยบนรถ นะ2 ชั่วโมงครึ่งครับก็นี่เป็นการเดินทางไปเยือนมรดกโลกยูเนสโกนะซึ่งต้องบอกว่าบ้านดินกูโหลเนี่ยเป็นแบบอันหนึ่งที่ผมอยากมานานแล้วเพราะว่าตั้งแต่เห็นในเรื่อง มู่หลาน เห็นแล้วก็มันมีจริงไหมบ้านแบบอย่างเงี้ยหมู่บ้านเป็นอย่างนี้เหรออะไรเงี้ยแล้วก็เพราะว่ามันมีจริง แล้วมันก็อยู่ใกล้ๆกับแถวสัวเถาอะไรเงี้ยก็เรื่องน่าเสียดายก็คือว่าไม่มีบินตรงสัวเถาแหละสายการบินในไทยโดยตรงนะแต่ก็เราก็สามารถมาเที่ยวได้จากเซินเจิ้นเนี่ยมาสัวเถาไม่ไกลแต่ว่าจะไปที่เนี้ยแอบไปยากนิดนึงคือนั่งรถไฟไปลงฟูเจียนหนานจิ้งแบบแล้วก็ต้องไปต่อรถอีกแต่ว่ารอบเนี้ยก็โชคดีหน่อยคือเหมารถมามันก็จะสะดวกขึ้นเพราะว่ามันไปหลายจุดอะไรอย่างเงี้ยก็ลองดูครับบางคนถ้าอยากจะมาแต่สวยงามจริงแล้วยังมีอีกหลายหลังนะชอบหลังไหนที่สุดที่ไป หลังที่เข้าไปแล้วกว้างๆที่เราขึ้นไปชั้น ก็คืออันที่มันเก่าๆอ่ะ 2 700 ปี ใช่เดี๋ยวเราจะไปแล้วอย่าลืมถ้าชอบคลิปนี้ครับไปกด subscribe ให้กับเราด้วยครับจะได้เห็นกันบ่อยๆเนาะ ใช่ครับ แล้วพบกันใหม่ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ บ๊ายบาย และตอนนี้นะครับถ้าใครกำลังดูใน YouTube อยู่นะครับเรามี Membership นะครับเปิดให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาสมัครกันแล้วนะเดือนละประมาณ80 บาทครับคุณจะได้รับเป็นอีโมจิพิเศษที่ใช้ได้เฉพาะสมาชิกและมี Loyalty Badge นะครับซึ่งเป็นชาวบ้านวิลสันนะครับซึ่งแต่ละอันนะครับจะไม่เหมือนกันนะก็จะบอกว่าคุณเป็นผู้สนับสนุนเรามาแล้วกี่เดือนนะครับและเดี๋ยวในอนาคตครับเราอาจจะมีคอนเทนต์พิเศษนะครับสำหรับ Member ด้วยครับก็รอติดตามกันนะเพราะฉะนั้นนะครับใครอยากสนับสนุนเรากับทีมงานครับไปกดสมัครเลย